ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดีเทรดดิ้งนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องวิธีการคำนวณหลอดไซส์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนนะครับว่าหลอดไซส์ที่เหมาะสมสำหรับการเทรดเนี่ยคือมันคำนวณแบบไหนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างในหน้าจอนะครับหลอดไซส์คือที่เราใส่กันในตอนเทรดนั่นเองซึ่งเดี๋ยวจะมีสอนคิดนะครับกำไรขาดทุนแล้วก็มีในส่วนของการคำนวณ risk per trade นะครับว่าตรงนี้ขาดทุนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีอธิบายเรื่อง risk per unit contract size pip value นะครับซึ่งพวกนี้นะครับสำคัญหมดเลยนะครับมันเป็นพื้นฐานในการคำนวณหลอดไซส์แต่ว่าฟังดูเหมือนเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวจะสอนใช้งานตัวแอปพลิเคชันที่ผมใช้งานอยู่นะครับก็มันสามารถใช้งานได้ทั้งในมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับใส่ไม่กี่ค่าก็คำนวณให้อัตโนมัติเลยนะครับก็เรียกได้ว่าดูคลิปนี้คลิปเดียวนะครับสามารถคำนวณหลอดไซส์เป็นแน่นอนนะครับมาที่ position size นะครับ position size นะครับเนี่ยก็คือเป็นการคำนวณขนาดของตำแหน่งในการเทรดนะครับซึ่งในการเทรด forex นะครับทุกครั้งเราจะซื้อขายเราจะใช้ lot size นะครับในการเทรดนั่นเองเป็นตัวบอกสัญญาในการเทรดนะครับซึ่ง lot size เนี่ยเป็นตัวกำหนดนะครับขนาดของตำแหน่งในคู่สกุลเงินที่เราเทรดนะครับตัว lot size นะครับของแต่ละคู่สกุลเงินนะครับจะมีมูลค่าต่อล็อตนะครับที่แตกต่างกันนะครับและขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีที่เราเลือกเทรดด้วยนะครับส่วนในตลาดหุ้นนะครับจะใช้คำว่าจำนวนหุ้นนะครับหรือ number of share หรือถ้าลึกหน่อยเนี่ยก็จะคือ bought lot นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัว position size นะครับแต่ละตลาดเนี่ยจะเรียกแตกต่างกัน forex จะใช้คำว่า lot นะครับตัวหุ้นเนี่ยก็จะใช้จำนวนหุ้นไปเลยนะครับต่อไปนะครับมาดูนะครับตัวการคำนวณหลอดไซส์นะครับความสำคัญของเขาเนี่ยจะอยู่ใน M ที่2ของ EP ที่7ที่ผมได้เกริ่นไปใน EP ที่7นะครับมันคือการ MM นะครับหรือ Money Management นั่นแหละครับอยู่ในหัวข้อของ Risk Management นะครับในการจัดการความเสี่ยงนะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องรู้จัดการความเสี่ยงนะครับคิดก่อนนะครับว่าถ้าผิดทางขาดทุนแล้วเราจะขาดทุนเท่าไหร่นะครับเรายอมรับได้ไหมนะครับกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับคือทำให้การขาดทุนหรือการแพ้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนนะครับเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเครียดมากนะครับพอเรารู้ว่าเราจะขาดทุนเท่าไหร่นะครับทำให้การขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของแผนแล้วเนี่ยกำไรหรืออย่างอื่นเนี่ยมันจะตามมาเองนะครับทีนี้หัวข้อสำคัญที่ผมเกริ่นไปใน EP ที่7ก็คือเราต้องรู้นะครับว่าควรใช้หลอดไซส์เท่าไหร่นะครับให้คิดก่อนเสมอนะครับซึ่งมืออาชีพนะครับจะให้ความสำคัญกับการจัดการความเสี่ยงครับ Risk Management Money Management นะครับ MM เนี่ยเป็นอันดับแรกนะครับซึ่งถ้าเราอยากเป็นคน 1% ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องทำนะครับถ้าเราไม่ทำเนี่ยก็จะกลายเป็นคน 95% ที่ขาดทุนหมดตัวแล้วก็เอาเงินมาทิ้งนะครับทีนี้อันนี้เป็น QR code ของเว็บนะครับที่ใช้ในการคำนวณนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับซึ่งถ้าใครใช้ Android นะครับสามารถสแกน QR code iOS ก็สแกน QR code ได้เช่นกันนะครับมันสามารถทำเป็นแอปพลิเคชันได้ด้วยก็คือพอสแกน QR code เสร็จนะครับก็ให้มาคลิกที่มุมขวาบนนะครับจุด3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่คำว่าเพิ่มหน้าจอหลักนะครับมันจะกลายเป็นไอคอนแบบนี้นะครับส่วน iOS นะครับก็กดที่คำว่าแชร์นะครับสแกน QR code ก่อนนะหรือคลิกที่ใต้ลิงก์ก็ได้นะครับพอกดคำว่าแชร์เสร็จครับแล้วก็เลือกไปที่เพิ่มไปยังหน้าจอโฮมนะครับมันก็จะกลายเป็นไอคอนแอปแบบนี้นะครับเราก็เอาไว้ใช้งานนะครับเวลาที่เราต้องการคำนวณเร็วๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องเข้าไปในเว็บนะครับเราก็เข้าในไอคอนที่เป็นเว็บแบบนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะสอนใช้งานคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้เป็นอยู่ในมือถือนะครับเดี๋ยวเราจะใช้กันคร่าวๆนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างในการคำนวณนะครับ
ซึ่งเป็นคู่เงิน EUR USD นะครับซึ่งสูตรที่เราจะใช้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ position size เท่ากับ risk per trade นะครับแล้วก็มี risk per unit แล้วก็คูณด้วย pip value นะครับข้างล่างเนี่ยคูณกันให้เสร็จก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวแอปพลิเคชันนะครับเราไม่ต้องจำสูตรก็ได้แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องรู้ที่มาที่ไปของแต่ละอย่างนะครับทั้ง risk per trade risk per unit pip value นะครับซึ่ง risk per trade เนี่ยมันแปลว่าความเสี่ยงที่ยอมรับได้ต่อการเทรดนะครับ risk per unit ก็คือระยะ SL นะครับเป็น pip value ก็คือมูลค่าต่อการเคลื่อนที่1 pip นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำความเข้าใจทีละอย่างกันนะครับมาดูตัวอย่างในการคำนวณก่อนนะครับเป็นคู่ EUR USD นะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือมี SL ก่อนนะครับตอนที่เราจะเปิดออเดอร์เนี่ยอย่างในตัวอย่างนะครับจะเปิดออเดอร์นะครับที่ราคา 1.06900 นะครับตรงนี้เลือกคู่เงินให้ถูกนะครับก็เลือกเป็น EUR นะครับตอนนี้เลือกแล้วถ้าใครใช้คู่เงินอื่นเราก็พิมพ์ค้นหาตรงนี้นะครับทีนี้ตัวสกุลเงินที่ฝากตรงนี้นะครับใครใช้สกุลเงินไทยนะครับก็เปลี่ยนเป็นไทยนะครับส่วนผมใช้เป็น USD ก็เลือกเป็น USD นะครับทีนี้ตรงนี้มันจะมีราคาเปิดแล้วก็ราคา stop loss นะครับถ้าใครคำนวณระยะห่างจากจุด stop loss เป็นปิ๊บหรือเป็นจุดไม่เป็นนะครับก็ให้ใส่ราคาไปนะครับแต่ถ้าใครคำนวณเป็นนะครับเราเนี่ยสามารถตั้งค่าตรงสัญลักษณ์ฟันเฟืองตรงนี้นะครับเลือกดูนะครับนี่แล้วก็จะมีให้สลับนะครับเป็นปิ๊บนะครับเรากดสลับดูก็ได้นะครับเรียบร้อยเราจะเห็นว่าตัวจำนวนตรงนี้นะครับจะแปลงจากราคาเนี่ยไปเป็นหน่วยปิ๊บเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าระยะห่างจากราคาเปิดนะครับเนี่ยราคาเปิดแล้วก็ราคา SL ของเราเนี่ยมันห่างกันกี่จุดนะครับซึ่งในตัวอย่างนะครับจะห่างกัน20ปิ๊บหรือประมาณ200จุดนั่นเองเราก็ใส่ตรงนี้นะครับเป็น20ปิ๊บนะครับตรงนี้เป็นหน่วยปิ๊บนะครับซึ่งอย่างก่อนหน้านี้ถ้าใครยังคำนวณปิ๊บหรือจุดไม่เป็นนะครับให้มาเลือกที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับแล้วแปลงเป็นราคานะครับเนี่ยมันจะมีราคาที่เป็นราคาเปิดตรงนี้นะครับราคาเปิดเดี๋ยวทำให้ดูนะครับราคาเปิดนะครับแล้วก็ใส่ไปนะครับราคาเปิดเท่ากับ 1.069 นะครับ900นะครับแล้วก็ราคา stop loss นะครับราคา SL ของเรานั่นเองเราก็ใส่ไปนะครับเรียบร้อยนะครับทีนี้ยอดเงินนะครับยอดเงินที่เราใช้เทรดนะครับก็คือทุนเรานั่นเองผมสมมุติว่ามีทุน $1,000 นะครับอันนี้หน่วยเงินดอลลาร์นะถ้าใครใช้ไทยบาทก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับความเสี่ยงที่ต้องการใช้นะครับเรายอมรับความเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราก็ใส่ตัวเลขไปหรือจะเปลี่ยนเป็นจำนวนเงินก็ได้นะครับเป็น USD อย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นมีทุน 1,000 ยอมรับได้$20ต่อการเทรดครั้งนี้นะครับเราก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดคำนวณได้เลยนะครับนี่ตัวคำนวณ position size calculator ของเราเนี่ยก็คำนวณ lot size ที่ต้องเปิดให้เรียบร้อยนะอันนี้คือ lot สูงสุดนะครับก็คือเมื่อราคามาโดน stop loss เราเนี่ยมันจะเสียที่$20นะครับก็คือ 2% นั่นเองถ้าเราเปลี่ยนจากความเสี่ยงตรงนี้ที่เป็นหน่วย USD นะครับเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์เราเสี่ยง 2% นะครับ2% จากทุน 1,000 นะครับเรากดคำนวณนี่นะครับจำนวนเงินตรงนี้จะกลายเป็นจำนวนเงินทันทีนะครับเราเสี่ยงตรงนี้นะครับเราเสี่ยง$20เราต้องเปิดขนาด 0.1 ล็อตนะครับส่วนยูนิตตรงนี้คือ contract size เดี๋ยวเราจะไปได้เรียนในท้ายคลิปนะครับเป็นขนาดของสัญญานั่นเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เรียนช่วงท้ายนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างในการคำนวณนะครับซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันทีละอันนะครับว่าแต่ละอันนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับซึ่งข้อดีเนี่ยจะทำให้เรารู้ถึงพื้นฐานนะครับที่นำมาคำนวณเป็นความเสี่ยงเป็น lot size นะครับเดี๋
ดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับมาที่อันดับแรกนะครับในการคำนวณนะครับขั้นตอนในการคำนวณเนี่ยมันจะมีขั้นตอนอยู่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับซึ่งอันดับแรกนะครับเราเนี่ยจะต้องพิจารณาถึงความเสี่ยงที่ยอมรับได้ต่อการเทรดก่อนซึ่งความเสี่ยงที่ยอมรับได้ต่อการเทรดตรงนี้นะครับเราจะเรียกมันว่า risk per trade มาแล้วนะครับ1คำศัพท์ก็คือ risk per trade ซึ่งตัว risk per trade เนี่ยมันคือจำนวนเงินหรือจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เรายอมรับได้นะครับส่วนข้อ2นะครับคือต้องมี SL เสมอเวลาที่เราตั้ง SL นะครับเราก็ต้องรู้ระยะห่างนะครับระหว่างราคาเปิดตำแหน่งและราคา stop loss ด้วยนะครับอันนี้เป็นราคาเปิดนี่เป็นราคา stop loss นะครับซึ่งราคา stop loss นะครับในที่นี้นะครับเราจะใช้คำว่า risk per unit ครับrisk per unit ก็คือตรงนี้นี่นะครับได้มา2ตัวแล้วนะครับซึ่งตัวที่3คือ pip value เดี๋ยวเราจะไปได้เรียนกันนะครับ risk per trade นะครับแปลเป็นไทยก็คือความเสี่ยงที่ยอมรับได้ต่อการเทรดrisk per unit มันก็คือระยะ SL นั่นเองนะครับ pip value ก็คือมูลค่าต่อการเคลื่อนที่1ปิ๊บนะครับอันนี้คือพื้นฐานนะครับไปกันต่อนะครับทีนี้มาที่การคำนวณ risk per trade นะครับการคำนวณ risk per trade อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า risk per trade เนี่ยมันคือความเสี่ยงที่ยอมรับได้ต่อการเทรดขั้นตอนแรกก็คือคำนวณความเสี่ยงที่ยอมรับได้ต่อการเทรดก่อนนะครับซึ่งสามารถคำนวณได้จากเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตการลงทุนของเรานั่นเองนะครับเช่นมีทุน $1,000 นะครับหรือประมาณเรทตอนนี้ก็ประมาณ34 บาทยอมรับความเสี่ยงได้ 2% นะครับวิธีคิดก็คือนำทุนของเรานะครับ1,000 นะครับเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันนะครับก็คือทุนมี $1,000 เราใส่ไปนะครับ1,000 $1,000 นะครับยอมรับความเสี่ยงได้ 2% นะครับเราก็คูณ2คูณ2แล้วก็คลิกมาที่เปอร์เซ็นต์นะครับปึ๊บจากนั้นกดเท่ากับนะครับมันจะกลายเป็น$20นะครับก็คือประมาณ680 บาทนั่นเองนะครับตามเรทเนาะบางทีมันก็จะมีบวกลบนิดนึงซึ่งตัว$20เนี่ยครับคือเป็นจำนวนเงินที่เรายอมเสียได้ต่อการเทรดก็คือ risk per trade นั่นเองนะครับยอมเสียได้ 2% นะครับจากทุน 1,000 เท่ากับ$20นี่คือ risk per trade ของเราครับทีนี้ถ้าเรายอมรับความเสี่ยงไม่ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเรามีทุน$1,000เนี่ยเราคำนวณมาแล้ว 2% ปรากฏว่าเรายอมรับความเสี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันเท่ากับ$20เลยประมาณ600 กว่าบาทเนี่ยเรายอมรับไม่ได้เราก็ลดจาก 2% เนี่ยให้เหลือ 1% หรือต่ำกว่า 1% ลงนะครับจนกว่าเราจะยอมรับได้นะครับในทางกลับกันเนี่ยคือถ้าเรายอมรับความเสี่ยงได้เยอะนะครับก็สามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงได้นะครับตัวจำนวนเงินมันก็จะเพิ่มตามนะครับก็ให้ยึดสุขภาพจิตใจของเราเป็นหลักนะครับไม่ต้องตามใครนะครับเพราะว่ามันคือเงินของเรานั่นเองนะครับเป็นเงินที่เรายอมเสี่ยงได้ยอมสูญเสียได้นะครับซึ่งการทำแบบนี้นะครับในการคำนวณ risk per trade เนี่ยจะช่วยจัดการความเสี่ยงได้ดีนะครับแล้วก็ป้องกันการสูญเสียเงินในระยะยาวนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ risk per trade เราก็ได้ความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะครับยอมเสีย 2% นะครับที่$20นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะต้องมากรอกในช่องนี้นะครับในช่องความเสี่ยงเราจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือใช้เป็นจำนวนเงินที่เป็นดอลลาร์ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับมาที่อันที่2นะครับที่เป็น risk per unit นะครับ risk per unit นะครับก็คือความเสี่ยงต่อหน่วยนั่นเองขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่2เนาะก็คือความเสี่ยงต่อหน่วยหรือระยะห่างระหว่างราคาเปิดตำแหน่งนะครับก็คือ entry price และราคา stop loss นะครับก็คือราคา stop loss ของเรานะครับที่เราจะตั้งขาดทุนนั่นเองซึ่ง
วิธีการคำนวณนะครับเราเนี่ยจะคำนวณจากระยะห่างระหว่างราคาเปิดตำแหน่งและราคา stop loss นะครับที่เราตั้งไว้เป็นหน่วยปิ๊บมาดูนะครับในตัวอย่างนี้ถ้าเทรดคู่สกุลเงิน EUR USD นะครับราคาเปิดตำแหน่งครับ entry price เนี่ยคือ 1.06900 นะครับส่วนราคา stop loss นะครับเราก็ตั้งไว้ที่ 1.06700 นะครับซึ่งระยะห่างระหว่าง entry price กับ stop loss เนี่ยมันคือถ้าเอามาลบกันเนี่ยมันคือ 0.0020 หรือ20ปิ๊บถ้าแปลจากปิ๊บเป็น point ก็คือ200จุดนะครับ200 point นั่นเองนะครับดังนั้น risk per unit ของเรานะครับหรือความเสี่ยงต่อหน่วยเนี่ยตรงนี้ก็จะคือ20ปิ๊บหรือ200จุดนั่นเองถ้าใครคำนวณตัวปิ๊บตัว point ไม่เป็นเดี๋ยวจะมีสอนท้ายคลิปนะครับหรือถ้าแบบขี้เกียจคำนวณปิ๊บคำนวณ point จริงๆเนี่ยเราก็เลือกใส่ตัวที่เป็นราคาแทนตัวนี้นะครับที่เนี่ยตัวที่มีให้เลือกตรงนี้นะครับมันจะมีให้เลือกที่เป็นราคา stop loss เปลี่ยนให้เป็นปิ๊บหรือเปลี่ยนจากปิ๊บนะครับเป็น stop loss แทนมันก็จะมีให้กรอกราคาเหมือนตอนที่ผมสอนคำนวณไปต้นคลิปนะครับไปกันต่อนะครับตอนนี้เราได้ risk per unit risk per trade เรียบร้อยนะครับทีนี้จริงๆคือเรารู้เรื่อง risk per trade หรือ risk per unit เนี่ยที่เราหาไปก่อนหน้านี้ก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขที่ใช้คำนวณ lot size ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันใช้ความเสี่ยงแล้วก็ยอดเงินแล้วก็ stop loss แค่นี้นะครับแต่เนื่องจากโบรกเกอร์นะครับที่เราใช้กันเนี่ยมันมีหลายประเภทบัญชีนะครับทำให้เทรดเดอร์นะครับแต่ละคนเนี่ยเลือกบัญชีต่างกันนะครับบางคนเนี่ยจะใช้ Standard บางคนใช้บัญชีมินิอย่าง XM เนี่ยบางคนก็จะใช้บัญชีไมโครนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะใช้แตกต่างกันเนาะเมื่อแต่ละคนใช้บัญชีต่างกันนะครับเรานะครับจึงจำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้นะครับเรื่อง Contract Size และ Pip Value นะครับซึ่งมันสำคัญตรงมูลค่าต่อการเคลื่อนที่1ปิ๊บตรงนี้นะครับที่เราจะใช้ในสูตรคำนวณนะครับแต่ในเว็บของเราเนี่ยเราไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยในสูตรคำนวณเราต้องรู้นะครับซึ่งถ้าใครใช้บัญชีไมโครเนี่ยก็สำคัญนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างหน้าถัดไปนะครับมาดูนะครับล็อตไซส์ของแต่ละคู่สกุลเงินนะครับจะมีมูลค่าต่อล็อตแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีด้วยนะครับทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทุกครั้งที่เราเทรดเนี่ยด้วยการออกล็อตไซส์นะครับในสินค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมัน US 30 US 500ต่างๆเนี่ยจะมีมูลค่าของสัญญานะครับต่อ1ล็อตแตกต่างกันซึ่งมูลค่าของสัญญาต่อ1ล็อตนะครับหมายถึง contract size หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือขนาดของสัญญานั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับนาย A นาย B นะครับเทรดคู่ EUR USD เหมือนกันนะครับนี่ใช้สกุลเงินเหมือนกันเลยนะครับ stop loss ใช้200ปิ๊บนะครับใช้200ปิ๊บเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้ทุนเหมือนกันนะครับ $1,000 นะครับทีนี้ความเสี่ยงก็ยังเหมือนกันอีกนะครับแต่นะครับนาย A เนี่ยเลือกใช้บัญชี Standard นะครับซึ่งบัญชี Standard นะครับมันจะมี Contract Size ในคู่ EUR เนี่ยเท่ากับ 100,000 ยูนิตนะครับส่วนนาย B นะครับเลือกใช้บัญชี Micro นะครับตัวบัญชี Micro เนี่ยมันจะมี Contract Size ที่เป็นคู่ EUR เนี่ยเท่ากับ 1,000 ยูนิตนะครับนี่อันนี้เป็นความรู้นะครับซึ่งพอคำนวณเป็น Lot Size แล้วเนี่ยมันจะได้ Lot Size ที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับนาย A เนี่ยคำนวณ Lot Size ออกมาได้ 0.01 นะครับยอมรับความเสี่ยงได้ที่$20แต่นาย B นะครับที่ใช้บัญชีไมโครเนี่ยความเสี่ยงคือ$20เหมือนกันนะครับก็คือ 2% แต่ล็อตเห็นไหมว่ามันแตกต่างกันนะครับนาย A เนี่ยจะต้องออกล็อต 0.01 ส่วนนาย B จะต้องออกล็อต1ล็อตนะครับอันนี้ก็จะเป็นความรู้นะครับเรื่อง contract size นะครับซึ่ง lot size ที่คำนวณได้นะครับเห็นไหมว่ามันไม่เท่ากัน
เพราะเมื่อ contract size ต่างกันจะส่งผลให้มูลค่าต่อการเคลื่อนที่1ปิ๊บแตกต่างกันด้วยซึ่งไอ้มูลค่าการเคลื่อนที่1ปิ๊บตรงนี้นะครับมันคือมูลค่าของ1ปิ๊บหรือที่เราเรียกกันก็คือปิ๊บ value มาอีก1คำแล้วนะครับปิ๊บ value ซึ่งตัวปิ๊บ value ตรงนี้นะครับมันอยู่ในสูตรการคำนวณของเรานั่นเองนะครับถ้าบัญชีมินินะครับมินิล็อตเนี่ยมันจะอยู่ที่ 10,000 นะครับสำหรับ EUR ผมจะไม่ได้ใส่ตัวอย่างมาทั้งหมดใส่แค่บัญชีที่เป็นนิยมนะครับก็คือ Standard กับ Micro นะครับต่อไปนะครับมาดูนะครับอันนี้คือตัวอย่างการดู Contract Size นะครับ Contract Size นะครับขนาดของสัญญานะครับในคู่เงิน Forex เนี่ยผมยกตัวอย่างเป็นคู่ EU มานะครับเราเนี่ยสามารถดูได้นะครับด้วยการคลิกขวาที่คู่เงินนะครับแล้วก็ดูขนาดของสัญญาตรงนี้จะเห็น Contract Size นะครับในมือถือก็ดูได้นะครับก็คือให้คลิกไปที่คู่เงินแล้วก็เลือกตรงรายละเอียดนะครับมันจะขึ้น Contract Size มาให้ดูเหมือนกันนะครับอันนี้ใช้บัญชี Standard นะครับถ้าเรากด1 lot เนี่ยมันก็จะเท่ากับ 100,000 ยูนิตหรือ 100,000 EUR นั่นเองส่วน Micro นะครับ Micro lot ถ้าเรากด1 lot มันจะเท่ากับ 1,000 EUR นะครับส่วนทองคำนะครับที่เราชอบเทรดกันนะครับบัญชี Standard lot นะครับถ้าเรากดไป1 lot เนาะก็จะเท่ากับ100 ยูนิตจะเห็นว่า Forex กับสินค้าทองคำเนี่ยมันจะมี Contract Size ต่างกันนะแต่ละสินค้าเนี่ยจะมีขนาดของสัญญาแตกต่างกันนะครับตัว Standard นะครับบัญชี Standard เนี่ยขนาดสัญญาของเขาก็อยู่ที่100นะครับส่วน Micro นะครับทองคำก็อยู่ที่1 XAU นะครับส่วนบัญชีมินิใครใช้บัญชีมินิก็อยู่ที่ 10,000 นะครับตัวทองคำใครใช้มินิก็อยู่ที่10 ยูนิตนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพื้นฐานการดู Contract Size เผื่อว่าอยากจะดูที่มาที่ไปหรือว่าเอาไปต่อยอดในเรื่องของการทำ EA ต่างๆนะครับมาที่เรื่อง Pip Value เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจนะครับเรื่อง Pip Value กันนะครับด้วยการคำนวณด้วย Pip ซึ่งตัวมูลค่าต่อ1 Pip นะครับที่เราพูดถึงเนี่ยมูลค่าต่อ1 Pip หรือ Pip Value เนี่ยความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือมูลค่าต่อ10 จุดนั่นเองนะครับใน lot size ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่ามันจะแตกต่างกันแต่ละคู่เงินแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงินมันก็จะมีผลเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการคำนวณ Pip Value นะครับในหน้าเครื่องคิดเลขของเราจะเห็นว่ามันจะมีหลายอย่างนะครับทั้งposition size นะครับแล้วก็ตัว profit นะครับไว้คำนวณกำไรนะครับเลื่อนมาด้านล่างอีกจะเป็นเรื่อง Pip Calculator นะครับตรงนี้อันนี้เป็นขนาดล็อตเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับให้เป็นยูนิตก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Pip Value กันก่อนเรียนเป็นยูนิตไปก่อนนะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ EUR 1 ปิ๊บก็คือ10 จุดใช่ไหมมันเคลื่อนที่1 ปิ๊บ10 จุดนะครับขนาดการเทรดสมมุติว่าเปิดล็อตไป1 ล็อตเรามาดูนะครับคู่ EUR นะครับใช้บัญชี Standard เนาะแล้วก็กดคำนวณนะครับมันจะคำนวณมาได้$10ก็คือถ้าเคลื่อนที่ไป10 จุดนะครับก็คือ1 ปิ๊บเนี่ยมันจะได้เสียเป็นจำนวนเงินเท่ากับ$10นะครับทีนี้ถ้าเราใช้บัญชีที่เป็นบัญชีไมโครนะครับบัญชีไมโครคู่ EUR เนี่ย Contract Size จะอยู่ที่ 1,000 เราลองปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น 1,000 ยูนิตแล้วกดคำนวณดูนะครับตัวปิ๊บยังเท่าเดิมนะครับเห็นไหมว่าจำนวนเงินที่เคลื่อนที่นะครับต่อ1 ปิ๊บเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับถ้าใครใช้มินินะครับเป็น 10,000 ตรงนี้เราก็ลองมาดูนะครับว่ามันจะได้เสียเงินเท่าไหร่นะครับมูลค่าต่อการเคลื่อนที่เนี่ยคำนวณเท่ากับ1นะครับเห็นไหมว่าตัว Pip Value เนี่ยมันมีความสำคัญเวลาที่เราเนี่ยใช้บัญชีประเภทเช่นบัญชีไมโครหรือบัญชีมินิเนี่ยเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนเรื่องขนาดการเทรดด้วยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนสินทรัพย์อื่นๆนะครับอย่างเช่นเทรด
GBP JPY บ้างGBP JPY นะครับสมมุติว่าเทรด GBP JPY เท่ากับ1ล็อตนะครับเราก็ลองคำนวณดูปึ๊บมันจะเท่ากับ$67นะครับแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีมูลค่าในการเคลื่อนที่ต่างกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ pip value นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปนะครับต่อมานะครับเรื่องการคำนวณเดี๋ยวจะสอนการใช้เครื่องคิดเลขแบบจริงจังแล้วนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับทริคในการนับจุดสำหรับคนที่นับจุดไม่เป็นเนาะก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปทำความเข้าใจได้นะครับอย่างหน้าจอตรงนี้นะครับเทรดคู่ทองคำนะครับหรือโกนั่นแหละนะครับก็จะมีทริคในการนับปิ๊บนะครับเมื่อราคาขยับ1เหรียญนะครับ1เหรียญก็คือตรงนี้นะครับอันนี้เป็นหน่วยเหรียญนะครับก็คือหน่วย10ร้อยพันแบบนี้นะครับในกรณีที่นับเป็นเหรียญทองคำนะซึ่งถ้าเป็นทองคำเนี่ยมันขยับ1เหรียญจาก3นะครับ1933ไปเป็น1934เนี่ยมันเท่ากับ10ปิ๊บนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับตรงนี้นะครับตัวอย่างราคา 1933.00 นะครับขยับไป 0.01 ก็คือตรงนี้นะครับขยับมาเป็น1เนี่ยเห็นไหมว่าขยับมาเป็น1มันเท่ากับ1จุดถ้าขยับมา 0.1 เหรียญก็คือตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับจากเดิมเนี่ย1933ใช่ไหมขยับมาเป็น 1933.10 มันก็เท่ากับ1ปิ๊บหรือ10จุดนั่นเองนะครับถ้า1เหรียญจาก 1933นะครับไปเป็น 1934มันก็คือ10ปิ๊บหรือ100จุดนั่นเองส่วน 1,000 จุดก็คือตำแหน่งนี้นะครับที่เป็นหน่วยหลัก10นั่นเองนะครับมันก็คือ100ปิ๊บหรือ 1,000 จุดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นทริคในการนับเผื่อว่าบางคนเนี่ยยังนับไม่เป็นนะครับก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปทำความเข้าใจได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณหลอดไซส์กันนะครับขึ้นไปหาหลอดไซส์นะครับตรงนี้จะมีบอกนะว่าเครื่องคิดเลขที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นประเภทใดนะครับอย่างตัวนี้เป็น profit นะครับถ้าเราอยากคำนวณหลอดไซส์เนี่ย position size จะอยู่ตรงนี้นะครับเลือกไม้ตรงนะครับ position size ทีนี้เรามาดูนะครับราคาที่เราจะเปิด buy ก็คือ1933นะครับเดี๋ยวเราเลือกสินค้าให้ถูกก่อนนี่เป็น XAU USD นะครับเราเลือกเป็น XAU USD นะครับสำหรับใครที่ใช้ XM นะครับมันจะเป็นคำว่า Go แต่ว่ามันเหมือนกันนะครับสินค้ามันเทียบกับ USD เหมือนกันนะครับสกุลเงินที่ฝากเราใช้บัญชีประเภทอะไรก็เลือกให้ถูกนะครับผมจะใช้ USD นะครับทีนี้มันจะมีให้เลือกราคาเปิดราคาปิดนะครับถ้าใครถนัดใช้การนับปิ๊บก็เลือกปรับเปลี่ยนตรงนี้เหมือนที่สอนไปต้นคลิปได้นะครับเราใส่ราคาเปิดไปก่อนนะครับราคาเปิดก็คือตรงนี้1933ราคา stop loss ก็คือ1930.50นะครับมีเงินทุนเท่าไหร่ผมมี 1,000 นะครับความเสี่ยงเราอยากเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ risk per trade สมมติว่าผมเสี่ยงแค่ 2% นะครับกดคำนวณนะครับทีนี้เมื่อกดคำนวณมันไม่ขึ้นหลอดไซส์มาให้นะครับเรากดตรงขนาดคำนวณขนาดล็อตใน MT4 MT5 ตรงนี้ก่อนปึ๊บนี่มันจะขึ้นขนาดสัญญามาให้นะครับให้เรากดคำนวณอีกครั้งหนึ่งปึ๊บนี่ก็จะได้ล็อตที่เราสามารถเปิดได้นะครับภายใต้ความเสี่ยง 2% ซึ่งเราจะเสียเท่ากับ$20นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาดยูนิตหรือ contract size นะครับขนาดการเทรดนะครับก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับการใช้เครื่องคิดเลขเนาะซึ่งเราเนี่ยก็ได้เรียนพื้นฐานกันไปแล้วนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีพื้นฐานกันมาอย่างไรนะครับเราเนี่ยจะต้องรู้แล้วก็เอามาคำนวณดูก่อนนะครับเราก็ได้ล็อตที่เราต้องการเปิดแล้วเราก็เปิดล็อตตรงนี้นะครับเป็น 0.08 นะครับในช่องก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยครับล็อตไซส์นะครับถ้าเราเนี่ยต้องการเปิดออเดอร์เราก็ตั้งหลอดไซส์นะครับจากเดิมที่เป็นเท่าไหร่เรายอมเสียเท่านี้เราก็ตั้ง0.008 นะครับที่ตัวเครื่องคิดเลขมันคิดให้นะครับกลับมาที่ตัวเครื่องมือของเรานะครับทีนี้ถ้าใครอยากคำนวณกำไรนะครับเราได้ตัว SL แล้วนะครับว่าเราจะเสียเท่านี้
นะครับกำไรเราอยากคำนวณเราก็มาใส่ตรงนี้ได้นะครับเช่นราคาตรงนี้ราคาเปิดนะครับเราเอาราคาตรงนี้ไปใส่นะครับเลือกสินทรัพย์ให้ถูกนะครับแล้วก็ราคาปิดนะครับราคาปิดก็คือราคา TP นะครับแล้วก็ระบุขนาดก็คือ 0.8 เมื่อกี้นะครับ 0.08 นะครับเราเลือกสินค้าให้ตรงก่อนนะครับXAUUSD เมื่อกี้เราซื้อนะครับซื้อ buy นะครับขนาดการเทรดอันนี้ยังเป็นยูนิตอยู่นะครับตรงนี้เป็นยูนิตนะครับบางสินค้าเนี่ยมันจะให้ใส่เป็นยูนิตนะครับถ้าเป็นคู่เงินเนี่ยมันจะคำนวณให้อัตโนมัติให้เราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเป็นล็อตก็ได้นะครับแต่เนี่ยมันติดตรงที่แต่ละสินค้าเนี่ยมันแตกต่างกันนะแต่ละโบรกเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราต้องใส่ยูนิตนะครับก็มาดูตรงนี้นะครับอันนี้เป็นทองคำเนาะที่เราคำนวณก่อนหน้านี้นะครับก็คือที่เราคำนวณความเสี่ยงได้ 2% เนี่ยเราก็เอาค่ายูนิตตรงนี้มากรอกนะครับเป็น8ยูนิตนะครับราคาเปิดเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นการคำนวณกำไรเนาะราคาเปิด1933นะครับ.00ราคาปิดนะครับราคา TP เท่าไหร่เราก็กรอกไปนะครับ1939.20นะครับแล้วก็กดคำนวณมันก็จะคำนวณเป็นเงินให้เรานะครับเทรดนี้นะครับก็ถ้าไปถึง TP เนี่ยเราก็จะได้กำไร49นะครับ.60ถ้าขาดทุนนะครับขาดทุนเราจะขาดทุนที่$20นะครับด้วยการเปิดหลอดไซส์ 0.08 นะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการในการคิดหลอดไซส์คิดกำไรขาดทุนนะครับทีนี้ตัวเครื่องคิดเลข Profit Calculator เนี่ยคือถ้าเพื่อนๆใช้คู่เงินธรรมดานะครับที่ไม่ใช่สินทรัพย์แบบทองคำหรือสินทรัพย์ที่มีความหลากหลายเรื่อง Contract Size เนี่ยอย่างเช่นถ้า EURUSD นะครับเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับมันจะมีปุ่มให้เลือกนะครับตรงนี้นะครับเป็นล็อตแทนนะครับเราลองกดดูก็ได้นะครับมันจะขึ้นเป็นล็อตก็ได้ยูนิตก็ได้นะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในการคำนวณProfit Calculator หรือคำนวณกำไรนั่นเองส่วน Stop Loss เราก็ใช้เครื่อง Position Size นะครับที่คำนวณออกมาได้เป็นล็อตนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันนะครับมาที่คู่เงินJBP JPY นะครับตรงนี้นะครับจุดเปิดนะครับเราก็มาตรงนี้ก่อนแล้วก็เลือกนะครับ GBP JPY สกุลเงินที่ใช้เป็นดอลลาร์ราคาเปิดราคา Stop Loss ถ้าใครถนัดใช้เรื่องราคาเปิดราคา Stop Loss เราก็ใช้ได้ส่วนใครถนัดเป็นปิ๊บก็เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้สลับให้เป็นปิ๊บนะครับตรงนี้นะครับมันห่างกันทั้งหมด300จุดหรือ31ปิ๊บนะครับผมก็จะกรอก31ปิ๊บมันก็จะลดขั้นตอนในการใส่เรื่องราคาเข้าไปนะครับบางทีเนี่ยเราต้องการแบบคำนวณเร็วๆนะครับเราก็เลือกใช้เป็นแบบปิ๊บแทนนะครับเงินทุนเท่านี้อันนี้เป็นขนาด JPY ปิ๊บนะครับเราไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับความเสี่ยงใช้เหมือนเดิมนะครับ 2% นะครับตรงนี้อันนี้เป็นราคาที่จะต้องแปลงไปเป็น USD นะครับเราก็ไม่ต้องแก้ไขนะครับต่อมาเรื่อง Contract Size ขนาดของสัญญาถ้าใครใช้บัญชี Standard อยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับถ้าใครใช้บัญชีที่เป็น Micro นะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เหลือ 1,000 นะครับหรือจะไปดูเองที่ขนาดของสัญญาตรงคลิกดูภาพตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันก็จะบอกนะครับประมาณนี้ทีนี้เราก็กดคำนวณได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นล็อตที่เราสามารถเปิดได้นะครับก็เป็น 0.09 คืออันนี้คือล็อตสูงสุดมันคือ 0.95 เราสามารถปัดไปเป็น 0.1 ได้แต่ว่าผมจะไม่นิยมปัดขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะปัดลงนะครับซึ่งมันจะได้เสียอยู่ที่ประมาณ$20นะครับประมาณนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณง่ายๆทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องค่าคอมมิชชั่นนะครับแล้วก็ค่าสเปรดซึ่งอย่างบางคู่เงินเนี่ยมันจะมีค่าสเปรดที่แตกต่างกันเนาะเราเนี่ยสามารถเอาไปคำนวณในค่าปิ๊บนี้ได้อย่างเช่นว่า GBP JPY นะครับ
สเปรดอาจจะอยู่ที่1ปิ๊บหรือ10จุดเนาะเราก็เพิ่มจากเดิมเนี่ยมัน31ปิ๊บใช่ไหมก็คือจากราคาเปิดไปถึง SL เนี่ยมัน31ปิ๊บแต่เราเนี่ยต้องการเพิ่มให้มันคำนวณเรื่องสเปรดไปด้วยนะครับผมก็จะเพิ่มจาก31นะครับเป็น32แบบนี้นะครับแล้วก็คำนวณนะครับมันก็จะได้ตัวหลอดไซส์ลดลงจากเดิมนะเพราะว่าเราเนี่ยนับเรื่องค่าคอมมิชชั่นค่าสเปรดเข้าไปนะครับก่อนแล้วแต่ว่าเพื่อนๆใช้บัญชีไหนนะครับก็ลองไปฝึกใช้กันดูนะครับเรื่องเครื่องคิดเลขเนี่ยนะครับทีนี้มาที่ทริคในการแบ่งไม้เปิดออเดอร์นะครับที่ผมเคยสอนไปในตัว EP ที่7นะครับเรื่องการแบ่งไม้เข้าทีละไม้นะครับบางคนเนี่ยจะมีทริคเรื่องแบ่งไม้เปิดนะครับเมื่อเจอโซนใหญ่ๆนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ใช้เหมือนกันนะก็ให้คำนวณเนี่ยริกเปอร์เทรดนะครับหรือล็อตไซส์สูงสุดที่เราเปิดได้ก่อนนะครับเรามาลองดูกันนะครับอันนี้ให้คำนวณล็อตไซส์สูงสุดที่เราสามารถเปิดได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับความเสี่ยงก็อยู่ที่ราคาตรงนี้นะครับปิ๊บตรงนี้เป็น31ปิ๊บก็เราก็คำนวณออกมานะครับมันได้เท่ากับ 0.09 ทีนี้เมื่อเราคิด risk per trade มาแล้วนะครับเราก็จะนำล็อตตัวนี้นะครับล็อตสูงสุดที่เราเปิดได้คือ 0.9 ใช่ไหม0.09 นะครับเราต้องการแบ่งเปิดไม้นะครับไม้ที่1เปิดตรงนี้ไม้ที่2เปิดตรงนี้โดยที่ SL เรายังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็แบ่งจาก 0.9 เช่นไม้แรกจะเปิดที่ 0.04 แบบนี้นะครับส่วนไม้ที่2นะครับแบ่งเปิดตรงนี้ก็อาจจะเป็น 0.05 นะครับซึ่งพอเอามารวมกันนะครับระหว่าง 0.05 กับ 0.04 เนี่ยมันจะเท่ากับล็อต 0.09 ที่เราคำนวณได้นั่นเองอันนี้เป็นทริคนะครับที่ไว้ใช้ในการที่เจอโซนใหญ่ๆในtime frame day ในtime frame week แบบนี้นะผมก็จะเลือกใช้ทริคนี้นะครับในการเปิดออเดอร์นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีการกราฟเนี่ยมันก็จะขึ้นไปก่อนนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่โดน SL เรานะครับเราเนี่ยก็จะได้ราคาโซนที่2ที่เราตั้งแบ่งไม้ไว้นั่นเองนะครับนี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอาไปปรับใช้ได้นะครับนี้ก็ประมาณนี้เนาะเรื่องการคำนวณหลอดไซส์เนี่ยก็อย่าลืมไปดูเรื่องจิตวิทยาการเทรดที่คน 1% ใช้กันนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่รู้เนาะว่าการ MM คืออะไรนะครับทำไมต้องคำนวณหลอดไซส์นะครับซึ่งจริงๆในช่วง 1-2 ปีแรกเนี่ยเราเนี่ยสามารถฝึกด้วยการออกล็อตไซส์ที่ขนาดเล็กที่สุดก่อนก็ได้นะครับเช่น 0.01 ล็อตนะครับฝึกให้เก่งนะครับสัก6เดือนถึง1ปีก่อนซึ่งการฝึกด้วยล็อตน้อยๆเนี่ยมันจะช่วยเรื่องปรับสภาพจิตใจนะครับได้เรียนรู้เรื่องจิตใจตนเองนะครับพอเราเรียนรู้เรื่องหลอดไซส์เรียนรู้เรื่องทุกอย่างเสร็จเนี่ยเราก็ค่อยเพิ่มขนาดหลอดไซส์แล้วก็มาคิดเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ที่สอนไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเอาง่ายๆก็คือให้ยึดสภาพจิตใจของเราเป็นหลักนะครับเนี่ยมีสอนนะใน EP ที่7อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับก็ประมาณนี้เรื่องการคำนวณหลอดไซส์ที่เหมาะสมกับการเทรดนะครับมีการสอนใช้งานแอปพลิเคชันนะครับที่มาที่ไปของสูตรนะครับการคิดกำไรขาดทุนนะครับก็เรียกได้ว่าคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปที่ครบถ้วนที่สุดแล้วนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ